ดูก่อนสุเมธบัณฑิตนับจำเดิมแต่นี้ไปท่านพึงบำเพ็ญวิริยะบารมีให้เต็มเปี่ยมเหมือนอย่างว่าราชสีห์พญามฤคราชเป็นสัตว์มีความเพียรมั่นคือมีใจประคองตลอดเวลาในทุกอิริยาบถฉันใดแม้ท่านเมื่อเป็นผู้มีความเพียรมั่นก็พึงเป็นผู้มีความเพียรไม่ย่อหย่อนจักเป็นพระเจ้าได้ฉะนั้นดูก่อนสุเมธบัณฑิตนับจำเดิมแต่นี้ไปท่านพึงบำเพ็ญขันติบารมีให้เต็มเปี่ยมพึงเป็นผู้มีความอดทนได้ทั้งในความนับถือทั้งในความดูหมิ่นเหมือนอย่างว่าคนทั้งหลายทิ้งของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างลงบนแผ่นดินแผ่นดินย่อมไม่กระทำความชอบใจไม่กระทำความคัดแค้นมีแต่อดทนอดกลั้นเท่านั้นฉันใดแม้ท่านเมื่ออดทนได้ในความนับถือก็ดีในความดูหมิ่นก็ดีจักเป็นพระพุทธเจ้าได้